พระพุทธเจ้าจอมปราดตรัสแนะนำทางร่ำรวยไว้ว่า 1. ต้องขยันทำงาน 2. ต้องรักษาทรัพย์ไว้ให้ปลอดภัย 3. เลือกคบแต่คนดีมีปัญญา 4. เข้าใจใช้จ่ายทรัพย์ของตนมีบางท่านตั้งชื่อธรรมะ4ข้อนี้ว่าหัวใจเศรษฐีโดยอักษรตัวต้นของศัพท์คืออุอาตากะสะมาเรียงรวมกันท่านว่าใครภาวนาอยู่เสมอแล้วรวยทุกคนแต่อย่าพึงเข้าใจผิดคิดว่าเมื่อภาวนาคาถานี้แล้วไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันเลยเพียงนั่งหลับหูหลับตาพร่ำภาวนาอุกากาสะอุกากาสะเงินทองก็จะไหลมาเทมาถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็นับว่าเป็นกรรมของคนนั้นเพราะแทนที่จะเป็นเศรษฐีกลับกลายเป็นคนยาจกไปเลย